สวัสดีครับหลังจากที่ผมสอนปั้นงานสินค้าตัวนี้ไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเรนเดอร์แบบง่ายๆและรวดเร็วนะครับประกอบกับผมจะสาธิตการใช้แอดออน Lens Sims ที่เป็นแอดออนตัวใหม่ล่าสุดซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะตอนนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมจะสอนการเซตค่า Render นะครับ Render Engine เราจะใช้เป็น Cycles นะครับเพราะว่ามันจะให้แสงตกกระทบที่สมจริงมากกว่า EV นะครับส่วน Device ก็เราต้องเลือกเป็น GPU อยู่แล้วนะครับเพื่อให้การ Render มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นตัว Max Sample ของ Viewport แล้วก็ Render นะครับผมใช้แค่250ก็พอนะครับตัว Denoise นะครับถ้าใครมีOptic X สามารถใช้ได้เนี่ยคือมันจะใช้สำหรับใช้กับพวกการ์ดจอ RTX นะครับสามารถเลือกใช้ได้ถ้าใครไม่มีก็เลือกเป็นค่านี้แล้วก็ใช้เป็น Use GPU เพื่อให้มันดีน้อยได้เร็วกว่าเดิมนะครับส่วน Output เราจะเซต Resolution ตามใจชอบได้เลยนะครับผมจะทิ้งไปเป็นค่า default แต่ว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะอัพเป็น200เป็น scaling ขึ้นมาเป็น 200% ก็จะได้ประมาณน่าจะ 4K นะครับส่วนไฟล์ format ผมเซตเป็น PNG แล้วก็ตั้งค่าเป็น RGBA นะครับมันจะรวม alpha เข้าไปด้วยแล้วก็ color depth ผมตั้งเป็น16นะครับส่วนอื่นcolor management นะครับตามนี้เลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าผมจะใช้เป็น AGX อยู่แล้วนะครับต่อมาเราต้องตัดสินใจว่าเราจะเรนเดอร์แบบไหนนะครับปกติเรนเดอร์สินค้ามันก็จะมีแบบง่ายๆก็คือพื้นหลังดำหมดเลยนะครับมันจะไม่มีอะไรเข้ามารบกวนนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเรนเดอร์โดยการใส่ฉากเข้าไปนิดนึงใส่พื้นไปนิดนึงนะครับจะภาพมันก็จะได้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นมาอีกสักนิดนะครับตอนอันดับแรกผมจะ duplicate collection นะครับขึ้นมา2 collection แล้วก็ปิดตัว collection เดิมไปจากนั้นผมเพิ่ม collection เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น render นะครับเวลาที่ผมเปลี่ยนก็คือผมจะได้ทราบว่าตัว collection เนี่ยมันมีพวก prop มีพวกกล้องนะครับแยกไปเลยกับ collection ที่มันเป็นชิ้นส่วนของโมเดลนะครับผมก็จะเพิ่ม plane ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับแล้วก็ scale นะครับใส่ค่าไป20ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืม apply scale ด้วยนะครับต่อมาเรามา object ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับให้มันอยู่ในแนวนอนส่วน plane นะครับเราตั้งไว้แกนนี้ก็ได้แล้วก็ขยับมันขึ้นมานะครับส่วนคอลเลกชันที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ทดลองการวางนะครับว่าเราจะวางแบบไหนได้บ้าง ในส่วนตรงนี้มันจะไม่มีคำว่าถูกหรือผิดนะครับเราก็แค่พยายามหามุมที่คิดว่ามันสวยนะครับหรือถ้าแบบง่ายๆเลยก็คือเราสามารถลองหาภาพ reference ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ลองวางให้ได้ตามนั้นนะครับ
เคผมสมมุติผมวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มกล้องเข้าไปนะครับตัวกล้องก็ล่ากมาใน Collection นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง Cam to View นะครับเพื่อให้มันปรับตำแหน่งมาอยู่ที่หน้า Viewport นะครับขั้นตอนนี้ก่อนที่ผมจะใช้ Add-on LensSim นะครับผมก็จะเพิ่ม HDRI นะครับเป็นการเรนเดอร์ที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับตัว HDRI เราสามารถไปโหลดฟรีมาจากเว็บไซต์ Polyheaven ได้นะครับหรือว่าเราจะทำขึ้นมาเองนะครับส่วนผมก็มี HDRI ที่เสียเงินแล้วก็แจกฟรีนะครับที่ผมไปโหลดมาใช้นะครับมันก็จะให้อารมณ์ของภาพที่แตกต่างกันเราเลือกเป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับมันจะได้เห็นตัว Material ได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน HDRI นะครับต่อมานะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกับ LensSim เราต้องใส่ Material ลงไปก่อนการใส่ Material ผมจะไม่ได้ทำเองนะครับเหมือนกับวิดีโอเก่าๆนะครับผมจะใช้ Material System แทนซึ่งมันจะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของเรามันก็แค่การเรนเดอร์เท่านั้นนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับตัวมีดนะครับผมก็เลือกเป็นเหล็กนะครับก็ลองใส่ดูนะครับว่าจะมีอันไหนที่ดูสวยนะครับตัวประกับตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับก็จะให้ความขรุขระนิดนึงนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนสีตัวน็อตนะครับแล้วก็ตัวกริปตัวนี้อาจจะเพิ่มเป็นลายให้ดูน่าสนใจสักนิดนึงนะครับเป็นลายคาร์บอนก็ได้นะครับลายคาร์บอนแล้วก็ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะได้แล้วนะครับตัวพื้นเรามาดูว่ามันมีอะไรให้เลือกใช้บ้างนะครับ Steel Floor ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้จะได้ง่ายๆนะครับปรับสเกลสักเล็กน้อยนะครับให้มันดูสัมพันธ์กับตัวแบบนะครับพื้นประเภทนี้ตัวลายผมว่ามันน่าจะต้องใหญ่สักนิดหนึ่งสเกลของสินค้ากับพื้นมันจะดูว่ามันดูไม่หลอกตามากนะครับส่วนลายตัวนี้จะเห็นได้ว่าผมทำเพิ่มมาจากตอนที่ผมสอนปั้นนะครับตอนที่ผมสอนปั้นเนี่ยมันจะไม่มีเป็นรูพวกนี้นะครับอันนี้ผมดราฟมันขึ้นมาใหม่ก็ใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับค่อยๆดราฟมันขึ้นมาแล้วก็ต่อ topology ให้มันใช้งานกับ sub d modifier ได้
ส่วนอันนี้ด้านบนจะทำเป็นเหมือนด้านล่างก็ได้นะครับแต่เราก็ลองเปลี่ยนดูว่ามันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่าเดิมไหมนะครับตัวพลาสติกอันนี้ก็มีให้เลือกนะครับเห็นไหมจะมีเป็นฮาร์ m แมทเป็นอันตราโรกนะครับมันก็จะดูแปลกตานะครับอันนี้เป็นชายนี่ก็มันก็จะเงานะครับเงาเราลองเปลี่ยนตัวลายของ Material Work อาจจะไม่ได้มีลายให้เล่นเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น Rubber ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าดูดุดันขึ้นมานะครับส่วนตัวประกับอาจจะดูเงาเกินไปแล้วก็เปลี่ยนดูนะครับอันนี้ก็จะให้ฟีลที่แบบว่าโอเคอันนี้ก็จะดูแบบดูเท่ขึ้นนะครับส่วนอันนี้ผมใช้สีใกล้เคียงกับของเดิมนะครับของภาพ reference ต่อมาเราสามารถลองปรับ HDRI ได้นะครับมันก็จะได้อารมณ์ภาพที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้ซึ่งการใช้ HDRI นะครับเราสามารถใช้ร่วมกับการจัดแสงเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าตรงไหนมันขาดไปเราก็แค่เพิ่มแสงเข้ามานะครับหรือแสงเดิมเราก็สามารถหมุนได้อารมณ์ภาพก็จะเปลี่ยนไปนะครับแบบนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะครับผมใช้แบบนี้แล้วกันต่อมาผมจะใช้เลนส์ซิมให้ดูนะครับตัว Add-on Lens Sim เมื่อเราลงไปแล้วมันจะมีออปชันให้เลือกนะครับเราจะสร้างเป็นกล้องของเลนส์ซิมเลยหรือว่าเราจะ Convert นะครับตัวกล้องธรรมดาของ Blender เป็นเลนส์ซิมก็ได้นะครับอันนี้ผมจะ Convert เอานะครับพอกด Convert แล้ว
ต่อมาก็จะมีเลนส์ให้เลือกนะครับตัวเลนส์ตัวเนี้ยมันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวเลนส์จะเป็นอย่างนี้นะครับตรงพื้นที่สีดำๆตรงนี้เนี่ยมันมีการจำลองของเลนส์ขึ้นมานะครับตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นเชฟของเลนส์รุ่นต่างๆนะครับถ้าผมเปลี่ยนเลนส์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเทคนิคนี้ใน Blender ปกติก็สามารถทำได้นะครับมีคนเคยทำแล้วแต่ว่าแอดออนมันช่วยได้ดีกว่าแล้วก็ค่าพวกนี้ผู้พัฒนาเขาเคลมว่ามันเป็นค่าที่แบบว่าจำลองได้เที่ยงตรงน่าจะเที่ยงตรงมากที่สุดกว่าทำเองเยอะนะครับถ้าใครที่เป็นสายถ่ายภาพอยู่แล้วเนี่ยพวกเลนส์พวกเนี้ยน่าจะเลือกกันได้ง่ายนะครับว่าแต่ละเลนส์เนี่ยมันให้เอฟเฟกต์แบบไหนบ้างนะครับผมเลือกเป็นเลนส์ตัวนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วอันนี้ตัวเซนเซอร์นะครับ Base Fit นะครับก็จะคือเป็นของเลนส์ตัวนี้แต่ถ้าเป็น Focal Length นะครับอันนี้คือมันจะแปลงเป็นค่าที่พยายามลอกเลียนแบบของ Blender นะครับผมจะใช้ตัวเป็น Base Fit นะครับแล้วก็Camera Scale อันนี้ทำเซตเป็น1เหมือนเดิมนะครับ F stop นะครับก็ง่ายๆนะครับถ้ายิ่งค่าเยอะภาพก็จะยิ่งชัดขึ้นนะครับง่ายๆอันนี้เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับโฟกัสนะครับมีให้เลือกจะใช้โฟกัสตาม empty หรือโฟกัส object ก็ได้ผมเลือกเป็น object แล้วก็กดตัวนี้แล้วกันนะครับอันเนี้ยมันสามารถ disable เพื่อให้เราเปรียบเทียบความแตกต่างได้ระหว่างใช้เลนส์ซิมกับไม่ใช้นะครับจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีอาการ distort ของเลนส์นะครับเกิดขึ้น f stop ผมก็เพิ่มไปเพื่อให้มันชัดขึ้นนะครับอารมณ์ของภาพเนี่ยมันก็จะได้เป็น Cinematic มากขึ้นเราสามารถเพิ่ม Chromatic Aberration ขึ้นมาได้นะครับมันก็จะมีเป็นอย่างนี้มันจะใกล้เคียงกับการถ่ายภาพจริงมากขึ้นนะครับหรือถ้าเราไม่อยากให้มีเราก็เอามันออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าค่าพวกนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นค่า default ที่ต้องมาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะส่งผลต่อภาพยังไงได้บ้างนะครับไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับทำโบเก้นะครับเราสามารถเอาเป็นภาพที่แบบว่าเป็นทรงนะครับอย่างเช่นทรงดาวจริงๆไอตัวแอดออนเนี่ยมันมีแถมมาให้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงเอาไว้นะครับเป็นถ้าเราเรนเดอร์เป็นพวกฉากหลังเบอร์เยอะๆเราเอาภาพเนี่ยเหมือนเราเหมือนเลนจริงเลยเราเอาไอตัวกั้นหน้าเลนเป็นทรงอะไรเนี่ยเวลาโบเก้ออกมามันก็จะออกมาเป็นทรงนั้นนะครับต่อไปเลนส์เดิร์ดก็เหมือนมันมีแบบว่าฝุ่นมีเป็นรอยนิ้วมือเราก็เอาภาพลงมาได้เหมือนกันนะครับ
คล้ายๆกันอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนฟิลเตอร์ที่กรองอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้มันเป็นการแบ่งภาพครึ่งหนึ่งนะครับอย่างนี้อันเนี้ยเบลออย่างนี้ด้านขวาเบลออันนี้เราลองไปเล่นดูนะครับTilt Shift นะครับแบบนี้ผมทำให้ดูนะครับมันจะเป็นการ Distort นะครับแต่เวลาเรา Distort ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการเบลอนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีบลูมให้เราเล่นได้ด้วยนะครับแกลก็มีให้เล่นนะครับคือมันอัปเกรดจากเดิมไปเยอะมากนะครับค่า Distort นี่ก็มีเหมือนกันก็จะเป็นการ Distort ของเลนส์นะครับอันนี้ตัวปรับค่าโบเก้นะครับว่ามันจะออกมายังไงแต่เราไม่ได้ใส่พื้นหลังที่มันเป็นฉากหลังที่มันมีแสงยิงเข้ามาหน้ากล้องมันจะไม่เห็นนะครับต่อมาตัวเนี้ยถ้าเราปรับเป็น best fit นะครับเวลาเราอยากจะซูมนะครับอย่างเงี้ยเราสามารถมาซูมตรงนี้แทนได้แล้วก็ปรับ global scale นะครับจะเห็นว่าถ้าเราปรับเข้าไปนะครับด้านข้างมันก็จะมืดลงนะครับคือมันจำลองเลนส์ได้ใกล้เคียงกับของจริงมากนะครับถ้าเป็นกล้องเบนเดอร์ปกติมันไม่สามารถทำได้แบบนี้นะฮะเพิ่มเข้าไปตัวเบอร์ก็สามารถเบอร์เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ได้ตัวเลนส์ data นะครับเราสามารถเพิ่มเลนส์ของเราเองได้นะครับถ้าเรามีข้อมูลเลนส์ตัวนั้นๆหรือว่าเราอยากจะคัสตอมเลนส์ของเรานะครับที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับเรามาดูเราต้องปรับอะไรเพิ่มโอเคผมปรับแค่นี้แล้วกันข้อควรระวังนะครับเวลาเราใช้เลนส์ซิมนะครับระยะเวลาการเรนเดอร์ของเราจะเพิ่มขึ้นจากเดิมมากนะครับผมกดเรนเดอร์ให้ดูนะครับถ้ายิ่งเครื่องของเราไม่ได้แรงมากอาจจะประสบปัญหาสักหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าจะเรนเดอร์อันนี้ผมเรนเดอร์ 4K ด้วยภาพมันก็เลยจะละเอียดแล้วก็ใหญ่กว่าปกตินะครับโอเคเนี่ยอันนี้เราได้ผลงานสุดท้ายแล้วนะครับจะเห็นว่าเมื่อเทียบกับภาพแบบว่าจากกล้องเรนเดอร์ปกติมันช่วยอัปเกรดงานเรนเดอร์ของเราเพิ่มขึ้นได้ดีสุดๆนะครับซึ่งตัวเลนส์ซิมมันไม่ใช่ว่าเอามาเรนเดอร์ภาพนิ่งได้อย่างเดียวมันสามารถเอาไปใช้กับงานแอนิเมชันงานเคลื่อนไหวต่างๆได้นะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราต้องอาศัยความรู้ขั้นสูงขึ้นไปอีกเพราะแต่ละเลนน่ะมันให้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะครับถ้าเรารู้จักเลนนั้นๆอยู่แล้วเนี่ย
เวลาวิธีการใช้งานอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันเนี้ยการเรนเดอร์มันก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้งานแอดออนตัวนี้อีกยังไงผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมีออปชันให้เล่นมากอยู่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ